สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเราได้นำเสนอเรื่องราวความหลากหลายความแตกต่างซึ่งงดงามของชีวิตผู้คนมากมายหลายกลุ่มหลายประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นคนปกติคนพิการผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมหรือแม้แต่กระทั่งผู้ที่อยู่ในสถานะทางสังคมซึ่งประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจแล้วก็มาแบ่งปันเรื่องราวแห่งความสำเร็จมากมายถือว่าเป็นคลังความรู้ในเรื่องของทักษะชีวิตมหาศาลเลยนะคะวันนี้เราจะมารวบรวมบางส่วนของบทสัมภาษณ์ซึ่งเป็นแขกรับเชิญที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กพิเศษกับผู้ปกครองรวมไปถึงกลุ่มคนที่มีความแตกต่างทางสังคมแล้วก็ต้องการออกมาเรียกร้องสิทธิของพวกเขาแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาให้เป็นตัวอย่างในการพัฒนาสังคมอย่างเช่นรายแรกนะคะหลายคนรู้จักกันอย่างแน่นอนในเวลานี้ก็คือน้องทรายซึ่งเป็นผู้พิการตาบอดแล้วก็ใช้ชีวิตไปไหนมาไหนด้วยการมีสุนัขนำทางแบบมืออาชีพเลยนะคะเพราะว่าเป็นสุนัขนำทางที่ถูกฝึกมาอย่างดีจากสถาบันจากต่างประเทศค่ะก็คือเจ้าลูเตอร์สุนัขนำทางนี้เขาถูกฝึกมาอย่างเข้มงวดมากๆเลยนะคะมาอัดรายการเนี่ยก็ต้องมีระเบียบมีวินัยแล้วก็ต้องอยู่ในกฎกติกาแบบที่เราก็ต้องระมัดระวังรักษาระยะห่างเพื่อให้มันสามารถทำงานดูแลน้องทรายได้อย่างเต็มที่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะเรื่องราวที่น้องทรายมาแบ่งปันให้กับพวกเรากับท่านผู้ชมก็คือการพัฒนาในเรื่องของสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการทางสายตาแล้วก็ในบางแห่งซึ่งยังไม่ต้อนรับสุนัขนำทางผู้พิการทางสายตาด้วยเรื่องราวเหล่านี้มีคุณค่าต่อการพัฒนาประเทศเราอย่างยิ่งไปฟังกันค่ะตอนนี้หลายคนรู้จักน้องทรายกับเจ้าลูเตอร์ผ่านสื่อมากมายเลยนะคะรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเปิดประเด็นแล้วมีคนสนใจขนาดนี้คะน้องทรายก็คือก็ดีใจมากคือหนึ่งคือดีใจมากที่คนไทยจำนวนมากได้เรียนรู้เกี่ยวกับสุนัขนำทางพร้อมๆกันค่อนข้างแบบคือเกินที่เราคาดคิดอย่างมากเลย เกินคาดเลยใช่ไหมคะตอนนี้ใช่ค่ะก็ดีใจตรงนั้นแต่ว่าอีกอย่างก็คือดีใจที่เป็นโอกาสให้เรามีโอกาสได้พูดถึงปัญหาหรือประเด็นเกี่ยวกับคนพิการไม่ว่าจะเป็นคนพิการทางสายตาหรือว่าโดยคนพิการด้านอื่นๆด้วยอะค่ะเพราะว่าเมืองไทยก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากมายค่ะสายตาคือในแง่ของการมองเห็นของน้องทรายตอนนี้คือเป็นเลือนรางหรือว่าไม่เห็นเลยหรือว่ายังไงคะค่ะไซไม่เห็นเลยค่ะไซตาบอดสนิทค่ะคือตาบอดสนิทค่ะตั้งแต่อายุ13 ปีใช่ค่ะแล้วไปเจอเจ้าลูเตอร์เนี่ยตอนไหนคะตอนช่วงปิดเทอมระหว่างปี 2 กับปี 3 ค่ะก็คือช่วงเทอมที่ 2 ของตอนที่เราเรียนอยู่ปี 2 เราสนใจเรื่องสุนัขนำทางก็คือตอนนั้นที่มีโรคซึมเศร้าแล้วที่อเมริกาเนี่ยบางทีจะมีการใช้สุนัขบำบัดหรือว่านักเรียนนักศึกษาที่มีโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตใจทางอื่นก็สามารถขอนำสัตว์เลี้ยงมาเพื่อช่วยบำบัดเรื่องนี้ไซก็เลยสนใจเริ่มแรกเลยเริ่มจากที่คุณแม่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบลง Facebook เกี่ยวกับไซรูเตอร์อะไรอย่างเงี้ยจุกจิกก็เลยแบบว่าทำเพจซะเลยดีกว่าทำเพราะว่าดังนั้นตอนแรกสุดก็คือที่เราทำเพจเพราะว่าเราต้องการจะให้คนไทยประชาชนโดยส่วนรวมได้รู้จักสุนัขนำทางมากขึ้นว่าสุนัขนำทางคืออะไรเพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งนอกจากการเข้าถึงสถานที่ต่างๆที่ทรายมีตอนอยู่เมืองไทยก็คือว่าทรายออกไปข้างนอกพาลูเตอร์ไปคนก็จะไม่รู้ว่านี่คือสุนัขนำทางแล้วเขาบางทีเขาก็จะมาอยากจะเล่นด้วยหรือส่งเสียงคนรักใช่หมาอะไรแบบนี้เข้ามาเล่นใช่คือเอาเป็นว่าคือเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะประพฤติกับสุนัขจะทำยังไงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยสร้างเพจในตอนแรกก็คือเพื่อจุดนั้นแต่ว่าเสร็จแล้วเราก็ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับการที่พยายามขอความอำนวยสะดวกให้เราเข้าถึงสถานที่ต่างๆนะคะถ้าเขาใส่บังเหียนทรายก็ขอว่าอย่าเพิ่งเข้ามาเล่นกับเขาอย่างน้อยขอทรายก่อนค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือการที่สถานที่ต่างๆให้เราเข้าไปเนี่ยเขาก็มีความคาดหวังว่าสุนัขเราจะไม่ก่อกวนหรือสร้างความเดือดร้อนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะดังนั้นทรายก็รู้ว่าทรายมีความรับผิดชอบที่จะต้องให้ลูเตอร์มีระเบียบวินัยอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ไปรบกวนคนอื่นนะคะค่ะพระองค์ท่านตรัสอะไรบ้าง
ก็คือท่านก็เหมือนถามทรายนิดหน่อยอะค่ะ ค่ะ ว่าเหมือนกับได้รูเตอร์มายังไง อะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วท่านก็เล่าถึงสุนัขของท่านนะคะ เพราะว่าท่านเองก็เป็นคนที่รักสัตว์ใช่ไหม ค่ะ คะ ค่ะ ก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยของ ค่ะ ท่านเองค่ะ ก็เล่าให้ฟังแล้วก็ท่านก็พูดถึงว่าอยากให้สถานที่ต่างๆให้อนุญาตให้สุนัขนำทางเข้าไปนะ ท่านก็บอกว่าอย่างสถานที่ของท่านมีโรงพยาบาลกับศูนย์วิจัยของ ค่ะ ท่านอย่างเงี้ยค่ะท่านก็บอกว่าอันนั้นก็เข้าได้ท่านอนุญาตเพราะว่าท่านเป็นผู้ เป็นเหมือนเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งหลักๆคือที่ไซจะเน้นมากในทั้งสื่อต่างๆที่ไซไปออกมาก็คือไซอยากให้สังคมมีการปรับทัศนคติเกี่ยวกับการมองผู้พิการหรือสิ่งที่เขาทำได้อะค่ะเพราะว่าไซรู้สึกว่าคนพิการเขาทำได้แทบทุกอย่าง อาจจะใช้วิธีที่ต้องต่างกัน แต่เขายังทำได้ซึ่งตรงนี้บางทีเหมือนกับเรารู้สึกว่าสังคมมีความคาดหวังกับเราต่ำมาก ถ้าสังคมมีความคาดหวังที่ต่ำเขาก็จะไม่ให้โอกาสเรา เพราะเขาเห็นเราปุ๊บเราบอกว่าเราอยากทำสิ่งนี้อยากจะทำงานนี้เขาบอกคุณทำไม่ได้หรอกเขาก็ไม่ให้โอกาสเราได้ลอง เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยนะคะ มาด้วยกันคุณแม่คุณลูก คุณแม่เป็นทันตแพทย์หญิงค่ะก่อนหน้านี้ก็คือทำงานประจำแต่ว่าตอนหลังพอมีลูกแล้วก็พบว่าลูกนั้นเป็นออทิสติก เธอก็สละความฝันส่วนตัว ออกมาทุ่มเทดูแลพัฒนาทักษะชีวิตของลูก ตั้งแต่แบเบาะจนกระทั่งเติบโตตอนนี้เรียกว่าเป็นวัยรุ่นแล้ว สิ่งที่แม่ลูกคู่นี้ใช้ในการพัฒนาทักษะแล้วก็ใช้ในการบำบัดก็คือดนตรีค่ะ จนกระทั่งกลายเป็นวงดนตรีแม่ลูกมัมแอนซันตอนนี้ลูกชายเก่งมากๆเลยนะคะ ทั้งเล่นดนตรีได้หลายชนิด แล้วก็แต่งเพลงได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงการออกไปตระเวนสร้างแรงบันดาลใจ ด้วยการเล่นดนตรีในลักษณะจิตอาสาค่ะ จริงๆแล้วนะคะตามทฤษฎีเขาบอกว่าเด็กกลุ่มนี้จะไม่มีความฝัน แต่คุณแม่ไม่เชื่อ แม่ไม่เชื่อ คุณแม่เชื่อว่าเด็กทุกคนมีความฝัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความฝันของเขาจึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เมื่อเรารู้ว่าเขามีความฝันค่ะ แม่ก็เลยวางความฝันของตัวเอง หรือว่าสละความฝันของตัวเองเพื่อ ใช่ ที่จะ ค่ะ ปลุกความฝันของลูก จุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำมันในวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งลูกเราเนี่ยไปเข้าเรียนป .1 ไปเรียนโรงเรียนร่วมเขาเรียกว่าโรงเรียนคู่ขนานนะคะซึ่งทุกวันนี้จะมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคู่ขนานคือเขาจะมีห้องเรียนสำหรับเด็กกลุ่มนี้อยู่นะคะเอาไว้กันนี้วันนั้นอ่ะเป็นวันที่เราพาลูกไปมอบตัวนะคะแล้วก็ยืนรอลูกก็จะมีเด็กพิเศษทั้งโรงเรียนเนี่ย6-7 คนนั่งอยู่ในห้องนั้น นี่คือ ค่ะ ที่จังหวัดสระแก้ว ใช่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ แล้วก็จะมีทั้งเด็กพิการทางกายนะคะ เด็กดาวเด็กออทิสติกเด็ก LD อะไรอย่างเงี้ยที่ถูกวินิจฉัยมาแล้วอยู่รวมกัน ก็มีผู้ปกครองของเด็กปกติคนหนึ่งเขาเดินมาเขาก็มาบอกคุณครูว่าเขาอะอยากจะย้ายลูกเขาออกไป ลูกเขาเป็นเด็กปกตินะคะ ค่ะ คุณครูเขาก็ถามว่าทำไมคุณแม่ถึงอยากย้ายเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกเขาเรียนร่วมกับเด็กพวกนี้แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่า สะเทือนใจมาก ใช่ค่ะมันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าสังคมเขารังเกียจลูกเราขนาดเนี้ยแล้วถ้าเราไม่พัฒนาลูกเราอะลูกเราก็จะอยู่ในสังคมยากขึ้น น้องทิศเล่าให้ฟังได้หรือเปล่าว่าเล่นดนตรีมานานหรือยังครับ มานานนะครับ กี่ขวบจำได้ไหมต้องเล่นดนตรีตั้งแต่กี่ขวบจำได้ไหม ตั้งแต่ 11 ขวบครับ ตั้งแต่11ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ 19อะครับ 19โอ้เล่นดนตรีมาต้อง8 ปีนี่เล่นดนตรีได้กี่ชนิดครับ หลายชนิดครับ เช่น กีตาร์กลองเปียโนเบสครับ ชอบอะไรมากที่สุด ชอบเปียโนครับ ชอบเปียโนทำไมถึงชอบเปียโนอะครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่เล่นเพราะมากครับ อันแน่เป็นเพลงที่เล่นเพราะมากด้วยใช่ไหม ใช่ครับ ค่ะ คุณค่าของคนเราเนี่ยที่จะให้สังคมยอมรับมันอยู่ที่ว่าเราจะสร้างมันขึ้นมาไหม ถ้าเราไม่สร้างมันขึ้นมา เราวนเวียนที่จะกลับไปในวัฏจักรเดิม เราก็จะกลับไปอยู่ที่เดิม เราก็จะไม่มีคุณค่า คนอื่นก็จะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเราค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถึงน้องจะเป็นแบบนี้นะคะน้องก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ให้มีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ให้สังคมทั่วไปยอมรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสังคมยอมรับเราก็มีคุณค่าในตัวของเราเองขึ้นมาในทันทีค่ะ แม่ลูกคู่นี้ออกตระเวนไปไม่ใช่แค่จะแสดงความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีของลูกซึ่งเป็นออทิสติกและได้รับการพัฒนาแบบนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าเธอยังส่งต่อพลังแรงบันดาลใจให้กับทุกๆ ครอบครัวที่มีปัญหาและอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ หรือว่าคุณแม่ที่ต้องการพลังในการดูแลลูกหรือสมาชิกในครอบครัวที่เป็นเด็กพิเศษด้วยค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวพิเศษแบบนี้มาเติมพลังกันต่อค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะมีเรื่องราวมาแบ่งปันเกี่ยวกับครอบครัวเด็กพิเศษ ซึ่งมุ่งมั่นเข้มแข็งพัฒนาลูกแล้วก็สร้างเวทีเพื่อที่จะให้ลูกนั้นออกมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเข้มแข็งเพื่อที่เขาได้ฝึกทักษะต่างๆตั้งแต่วัยเด็กเขาก็จะเติบโตขึ้นสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ในวันที่เขาโตพอหรือในวันที่เขาอาจจะไม่มีคนโอบอุ้มเหมือนตอนเด็กๆนะคะเวทีแห่งดาวเป็นอีกตอนหนึ่งนะคะที่ทางรายการของเราได้เป็นสื่อกลางในการเชิญบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ในสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยแล้วก็ท่านนายกสมาคมนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่จัดกิจกรรมให้กับเด็กดาวน์ซินโดรมค่ะมีกิจกรรมวิ่งเพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาสู่สังคมเชื่อมความรักความเมตตาของผู้คนแบบที่ไม่แบ่งแยกว่าคนปกติหรือเด็กพิเศษแล้วก็มีการจัดแสดงแฟชั่นโชว์ของเด็กพิเศษด้วยนะคะเนื่องในกิจกรรมที่เป็นวันดาวน์ซินโดรมโลก 2019 ค่ะต้องเรียนถามก่อนนะคะว่าสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยมีมานานหรือยังแล้วก็ทำอะไรกันบ้างครับจริงๆสมาคมเราตั้งมานานแล้วนะครับตั้ง30 กว่าปีแล้วนะครับก็เกิดจากการที่พ่อแม่ผู้ปกครองรวมกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็คือเขาเรียกโรงพยาบาลปัญญาอ่อนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็นสถาบันราชานุกูลแล้วนะครับซึ่งก็ระหว่างคุณหมอนะครับได้รวมตัวกันแล้วก็ก่อตั้งนี้ขึ้นมานะครับเริ่มจากคุณหมอที่ดูแลพิเศษก่อนแล้วก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองที่แข็งแรงนะคะช่วยกันแต่ปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะก็คือผู้ปกครองเป็นหลักนะครับที่มีลูกเป็นอย่างคุณอุ้มอย่างผมนี่ก็จะมีลูกเป็นลักษณะก็คือดาวน์ซินโดรมแล้วก็รวมทั้งกลุ่มเด็กสติปัญญาด้วยครับตอนนี้ที่จดทะเบียนนะครับในกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยก็ประมาณ130,000 ถึง 140,000ประมาณนี้นะครับตัวเลข130,000-140,000คือทั่วประเทศแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องมีบัตรคนพิการแล้วก็ยังมีที่แฝงอยู่ที่พ่อแม่ยังไม่ยอมรับมีลูกเป็นแล้วเนี่ยยังมีอยู่คิดว่าที่ไม่แจ้งตกสำรวจอีกเยอะน่าจะประมาณสักเท่าตัวได้ครับค่ะแล้ว130,000-140,000ก็ไม่ได้แปลว่ามาอยู่ในสมาคมกันหมดนะคะอันนี้คือเฉพาะตัวเลขที่ขึ้นทะเบียนที่จับต้องได้แล้วในสมาคมผู้ปกครองเราเองนี่เยอะไหมคะก็ประมาณสมาชิกตอนนี้ประมาณสัก15,000 กว่าคนครับเยอะนะคะแล้วเรามีชมรมแปลว่าเห็นความสำคัญในการมาร่วมกิจกรรมเยอะมากใช่แล้วก็มีชมรมเหล่านี้ทั่วประเทศเลยประมาณสัก107 ชมรมตอนนี้ครับเหมือนเป็นเครือข่ายแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเราก็จะมีชมรมค่ะของน้องๆกลุ่มสติปัญญาอยู่จะมีหัวหน้าประธานดูแลอยู่โอ้เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญแล้วก็น่าจับตาดูด้วยนะคะว่าพัฒนาการจากที่ผ่านมาจนถึงวันนี้แล้วก็ต่อไปข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะวันสำคัญของในกลุ่มเราเนี่ยก็คือ World of Down Syndrome วันดาวน์ซินโดรมโลกจริงๆก็คือกำหนดจากสหประชาชาติแล้วค่ะแต่ว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีกิจกรรมทุกๆปีกับเขาด้วยเมื่อสักครู่ท่านนายกกับคุณแม่อุ้มได้บอกว่ามีแฟชั่นโชว์หลายคนอาจจะยังรู้สึกนึกภาพไม่ออกนะคะว่าน้องๆดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะเดินแฟชั่นโชว์กันยังไงจะสวยงามขนาดไหนจะพร้อมเพรียงขนาดไหนนะคะเรามีคลิปที่น้องๆมาเดินแฟชั่นโชว์ในห้องส่งบันทึกไว้ให้ดูแล้วนะคะไปดูความสามารถของนายแบบนางแบบกลุ่มพิเศษนี้กันค่ะ
มันเป็นการพัฒนาการเขานะ เพราะว่าครั้งแรกเลยที่เราจัดนี่นะตอนที่จัดปีแรกเนี่ยที่สยามเซ็นเตอร์วันเนี่ย ค่ะ เรายังเห็นภาพเด็กแบบบางคนคือไม่เคยเดินแบบมาก่อน ค่ะ แล้วเราก็จะเชิญเดินแบบกับดาราใช่ไหมครับ ค่ะ บางคนยังมีภาพที่แบบถอดเสื้ออะไรเงี้ย อ่า คือ ควบคุมไม่ได้ ควบคุมยังไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ ตีอกชกตัวอะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย อ่า แต่พอปี 2 มาโอ้เขาเริ่มดีขึ้นนะฮะ ทุก คน คน เริ่ เริ่ ม ม แบบ มั่นใจ เริ่มมั่นใจขึ้นเริ่มมี เดินสง่าขึ้น เริ่มรู้สึกไม่กลัวกล้องไม่กลัวสังคมไม่กลัวอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบรู้สึกเขามีความสุขขึ้น ก่อนหน้านี้ในประเทศไทยไม่เคยจัดกิจกรรมวันดาวน์ซินโดรม ไม่ โลก หรือ ไม่ ว่าเป็นองค์กรอื่นจัดไหมคะ คือก็จะเป็นองค์กรอื่นจัดมาก ส่วนใหญ่ก็จัดเป็นในเชิงวิชาการ อ่า อะไรให้ความรู้ให้อะไรเงี้ยให้ตระหนักรู้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าเราคิดว่าถ้าเกิดเรามีเวทีให้เขาเล่นอย่างเงี้ย อืม นะครับผมว่ามันสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นตัวเขาเองมากกว่า ค่ะ แล้วต่อไปพอเขากลับไปสู่ในสังคมเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน อืม งานคือกิจกรรมเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่นี้ ค่ะ เขาจะมีงานทำเข้าไปเรียนหนังสือนะครับ ตอนเนี้ยน้องหลายคนที่เมื่อกี้ที่มาเดินนะครับ ค่ะ มีน้องมะเฟืองน้องนายอย่างเงี้ยน้องบัวบุญเดี๋ยวนี้ไปเรียนระดับปริญญาตรีนะครับ อันแน่ ไปเรียนร่วมกับสังคมได้ปุ๊บเดี๋ยวนี้หิ้วกระเป๋าไปเรียนด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับ ค่ะ อ่า ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองเขายังทำใจไม่ได้ เขาจะต้องคิดยังไงถึงจะทำใจได้ แล้วก็เปิดลูกออกมาเหมือนที่แม่อุ้มแนะนำและสองก็คือว่าแล้วสังคมควรจะให้โอกาสยังไง อย่างของอุ้มนี่ตั้งหลักก่อนเลย ในใจตัวเองตั้งหลักก่อนเลย ดูแบบคุยกับครอบครัวตัวเองก่อน แล้วก็ คือตั้งหลักตัวเองให้ได้อะอย่าไปเศร้าหยุดความเศร้าโศกไว้แล้วคิดถึงลูก ถ้าเกิดเราไม่ช่วยใครจะช่วยเขาคือมีพ่อมีแม่เป็นหลัก คือเราต้องเป็นหลักให้เขาค่ะไม่งั้นมันจะไปต่อไม่ได้ถ้าเกิดเรามัวแต่ท้อถอยมัวแต่ร้องไห้หรือมัวแต่อะไรมันจะหดหู่คือเราต้องทิ้งความเศร้าอะแล้วก็เดินหน้าเพื่อเขา เพราะว่าไม่มีเราเขาจะอยู่ได้ยังไง เราก็ต้องช่วยพัฒนาเขาอะค่ะ ค่ะ แล้วก็สังคมทุกวันนี้รู้สึกว่าคนมองลูกเราแล้วยิ้มมากขึ้น ไม่ใช่ว่ามองแล้วแบบ เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือแบบมองแล้วยิ้มมองแล้วแบบมีความน่าเอ็นดู เอ็นดู คือสายตาเอ็นดูมากขึ้นเหมือนกับว่า เราก็รู้สึกเราภูมิใจอะว่าสายตาคนทุกคนเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ ค่ะ อย่าเก็บลูก อืม พาลูกออกมาสู่สังคม ค่ะ เปิดโลกให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อีกตอนหนึ่งที่เรานึกถึงนะคะก็คือตอนสายรุ้งแห่งความรักเพื่อเด็กพิเศษค่ะ แขกรับเชิญในวันนั้นเป็นคุณแม่ผู้เข้มแข็งนะคะ คุณโรสลีนาอเล็กซานเดอร์แมคเคเป็นผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเดเรนโบรูมสายรุ้งนี่พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเธอแบ่งปันทั้งความเข้มแข็ง ทักษะความรู้ในเรื่องของการดูแลและพัฒนาลูกซึ่งเป็นเด็กพิเศษ แบ่งปันกับพ่อแม่ผู้ปกครองอื่นๆ ซึ่งมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน และภายหลังยังจัดกิจกรรมที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีสมาชิกมาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้กำลังใจเด็กพิเศษและครอบครัว นั่นก็คือกิจกรรม Rainbow Run นะคะ ไปฟังเรื่องราวดีๆ นี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ พี่โรสเนี่ยคือมีลูก2 คน ค่ะใช่ค่ะ ผู้หญิงทั้งคู่ ค่ะ ค่ะ คนโตก็ปกติดี คนโตเป็นเด็กทั่วไปค่ะ พอมีลูกคนเล็กตอนนั้นเนี่ยชีวิตเป็นยังไงคะเล่าย้อนกลับไปตอนนั้นนิดนึงค่ะพี่โรส คือตอนที่ตอนลูกคนโตประมาณ3 ขวบอะค่ะ ค่ะ ครอบครัวเราก็ย้ายไปอยู่ที่อเมริกากัน ค่ะ แล้วก็พอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วคนเล็กก็มา ค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็การตั้งครรภ์ก็เหมือนกับคนโตทั่วๆไป ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกไปเล คือย ก็ ใช่ไหมคะ สำหรับคนโตเนี่ยก็มีเบาหวานคนเล็กก็มีเบาหวาน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติต่อของการท้องของเราเองอะนะคะ ค่ะ เพราะว่าในครอบครัวคุณปู่คุณย่าก็มีเบาหวาน เพราะฉะนั้นก็มันก็เหมือนกับเป็นเรื่อง ก็ ที่ เลยไม่รู้สึก ธ อะ ร ไร รมดาใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วพอเขาคลอดเนี่ยเอิ่มพอเขาคลอดเนี่ยก็ตกลมเป็นสลับเป่าเลยฮะเราก็เห็นแล้วก็ตกหลุมรักก็คือพอเห็นลูกเนี่ยครั้งแรกก็จะตกหลุมรักกับลูกทั้งคู่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ จนกระทั่งวันที่ 3 คุณหมอก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าแบบเขาสังเกตเห็นข้อบ่งชี้บางอย่าง คือเส้นตัดที่มือของลูกทั้ง2 ด้าน ค่ะ อยากจะเอาเลือดไปตรวจเพื่อที่จะเช็คดูภาวะดาวน์ซินโดรม ค่ะ นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเองตั้งแต่ลูกคนแรกแล้วได้มีการคุยกันในครอบครัวค่ะบอกว่าคุยกับสามีบอกถ้าเกิดเขามายังไงเนี่ยคือเราก็จะเลี้ยงเขาดีที่สุดอย่างที่เมื่อกี้นี้คุณอิมบอกคือเขาเป็นของขวัญอยู่แล้วนะคะ ค่ะ จากพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเต็มที่กับเขาพอไปเช็คโครโมโซมแล้วก็พบว่าคอนเฟิร์มว่าเขามีภาวะดาวน์ซินโดรมจริงๆคือการเลี้ยงเขาเนี่ยก็จะบอกว่าก็เลี้ยงเหมือนเลี้ยงลูกคนโตอะค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันมีช่วงเรื่องของการเสริมพัฒนาการ ค่ะ ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยสำหรับ
ทุกบ้านที่มีลูกที่มีความต้องการพิเศษนะคะการกระตุ้นพัฒนาการแรกเริ่มเนี่ยเรียกว่าเป็นกุญแจทองของพัฒนาการของลูกเลยค่ะ ซึ่งคนที่ทำคือคุณพ่อคุณแม่ คนที่ทำเนี่ยค่ะคือคุณพ่อคุณแม่เป็นหลัก เป็นด่าน แล้ว แรก ถูกต้องค่ะ ค่ะ คืออย่างแรกเลยคือให้ความรักเขาให้ความใส่ใจดูแลนะคะป้อนข้าวป้อนน้ำเปลี่ยนผ้าแบบกอดหอมจักรจีนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราทำได้อย่างนี้ ก ที่ ระ บ้าน ตุ้นทุกทาง ใช่ค่ะคือมันมีแนวคิดอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเอ่อเอิ่มการเชื่อว่าเด็กทุกคนมีความสามารถ นะคะคือถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเชื่อนี้แล้วเนี่ยศักยภาพของเขาเนี่ยจะได้รับการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ คือแล้วขีดจำกัดอยู่ที่ไหนนะมันไม่ใช่อยู่ที่เราไง ค่ะ เราเนี่ยใส่ไปเต็มที่แล้ว ค่ะ ขีดจำกัดอยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่เขา ค่ะ ถ้าเราเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วศักยภาพของเขาได้เต็มที่ของเขาเท่านี้ก็เท่านี้ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราขยักไว้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่เสียไป โดยที่เราไม่รู้เขาก็ไม่รู้ เขาก็ไม่ได้รับการกระตุ้นศักยภาพของเขาให้เต็มที่ที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ เรนโบว์รูมทำอะไรบ้างคะพี่โรส ค่ะ Rainbow Room เนี่ยค่ะหลักๆ เราทำอยู่ 4 อย่างนะคะ ค่ะ เราแบ่งปันข้อมูลนะคะความรู้ ค่ะ นะคะประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่ไปมีประสบการณ์ต่างๆมาเนี่ยมาแบ่งปันกัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเสริมพลังให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยข้อมูลความรู้จากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ค่ะ แล้วเราทำทั้งหมดเนี้ค่ะตั้งอยู่บนมุมมองในด้านบวก ความเข้าใจในด้านบวกนะคะทำเป็นลักษณะของพ่อแม่คุยกับพ่อแม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีกลุ่มนักวิชาการนะคะสาขาต่างๆ คอยให้คำปรึกษาเราอยู่ คือถ้าพ่อแม่คุยกันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางท่านคือกำลังใจโอเค แล้วก็พอมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว แต่อยากทราบความรู้ที่ลึกซึ้งเข้าไปอีก เป็นวิชาการ นะคะ หน่อย เป็นวิชาการหน่อยเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแนะนำผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าให้เขามีโอกาสได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ความมั่นใจ เพื่อที่จะให้ความรู้เพิ่มขึ้น ให้แรงกำลังคุณพ่อมีแรงกำลังคุณพ่อคุณแม่มีแรงกำลังที่จะเดินต่อไปได้ เราดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่มีพลังไปดูแลเด็กๆต่อได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ซึ่งนับตั้งแต่ที่เราเชิญคุณวอลเตอร์ลีผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Sign Movement มาออกรายการครั้งแรกตั้งแต่ปีแรก ๆ ของรายการ จนกระทั่งเราก็ติดตามความเคลื่อนไหวของมูลนิธิเรื่อย ๆ นะคะ ภายหลังนั้นเขาทำโครงการหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากก็คือโครงการปีนเพื่อเปลี่ยนชีวิตค่ะ ก็คือเชิญเอาอาสาสมัครมาร่วมกันกับครอบครัวของบรรดาเด็กพิเศษนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะไปสร้างกำแพงหรือเกราะป้องกันว่า พวกเขาไม่ควรจะออกจากบ้านไปที่ไหนจะอันตรายจะทำอะไรไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ แต่ปรากฏว่า โครงการนี้พาเด็กพิเศษ ครอบครัว แล้วก็เด็กส่วนใหญ่ก็มีความพิการทางด้านร่างกายด้วยนะคะ ไปปีนเขาค่ะ แล้วก็มีอาสาสมัครมาช่วยกันดูแล ปรากฏว่านอกจากโครงการนี้จะประสบความสำเร็จในการสร้างความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อระหว่างกันแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นพลังสำหรับครอบครัวของบรรดาเด็กพิการทั้งหลาย ให้พาลูกออกมาทำกิจกรรมดีๆ เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตค่ะ คืออยากจะให้แรงบันดาลใจให้กับครอบครัวที่มีน้องๆพิการการที่ว่าเพราะไม่เคยออกข้างนอกมาก่อน ก็จะได้สัมผัสครั้งแรกเลยสนุกกับธรรมชาตินี่ยังไง ซึ่งจะได้เห็นว่าเด็กๆนี่ไม่มีสักคนบ่นอะไรเลย คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆพิการเนี่ยนี้ก็ได้มีโอกาสค้นพบศักยภาพของน้องเขา และศักยภาพของตนเองด้วยผมไม่ได้คิดว่าพวกส่วนใหญ่นี่ก็จะเอาเป็นว่ามันกิฟต์อัพแล้วอ่ะก็ยอมรับเถอะแต่ว่าที่เราอยากจะแบ่งปันนี่ก็คือยอมรับความจริงแต่ไม่ได้ยอมแพ้ ถามทางบ้านนี้ก่อนเลย ครอบครัวทวีทรัพย์นี่เขาร่วมโครงการปีนเพื่อเปลี่ยนชีวิตมาแล้วกี่ครั้งคะคุณพ่อ 2 ครั้งครับ 2 ครั้ง ไปที่ทองผาภูมิเนินช้างศึก ทองผาภูมิกาญจนบุรี ถูกต้องครับ ค่ะพอปีนี้ไปเขา300 ยอด ก่อนหน้านี้ไม่เคยไปในลักษณะที่เป็นเขาเป็นอะไรแบบนี้ เพราะอะไรคะคุณพ่อ โอ้ชีวิตครอบครัวเราน้องก็พิการอย่างนี้ใช่ไหมครับ แค่ไปเที่ยวห้างหรือไปสถานที่ที่คนเยอะๆกันก็ลำบาก ยังลำบาก ใช่ เล ครั ย บ เที่ยวในเมืองยังลำบาก ใช่ถู เล กต้ ย อง นี่ ครับ จะไปป่าไปเขานี่คือ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เลิกคิด มันเป็นอะไรที่แบบคิดเยอะเหมือนกันนะครับ ว่ามัน ค่ะ จะไปได้เหรอ ม ไปทำอะไร ค่ะ ไหวเหรอครับ อะไรประมาณเนี้ยครับ ค่ะ ที่บ้านอยู่กัน
3 คนค่ะ ค่ะ ค่ะจะมีลูก4 คน มีลูก4 คน ค่ะ แต่คนโตเขาไปอยู่หอ อ๋อคนโตๆแล้ว ค่ะ ปล่อยให้ไปอยู่หอพักได้แล้ว อยู่หอพักเรียนมหาลัยอะค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็แปลว่าอยู่กับพ่อแม่2 คน ค่ะ ค่ะ อยู่กัน3 คนนี่เลย อ๋อค่ะ แล้วมิกกี้นี่เป็นคนที่เท่าไหร่ คนที่ 2 ค่ะ มิกกี้เป็นคนที่2 ค่ะ แล้วคนก็คือมีกันแค่พี่ที่ ค่ะ ไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วกับมิกกี้ ค่ะ มิกกี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุ11 ขวบครับ 11 ขวบ ครับ มิกกี้เรียนโรงเรียนไหน ขี่สังวานครับ โรงเรียนศรีสังวานอยู่ที่ไหน อยู่นนทบุรีครับ อยู่โรงเรียนศรีสังวานนนทบุรีไกลบ้านไหม ไกลครับ ไกลแล้วไปส่งใครไปส่ง แม่ครับ คุณแม่ไปส่งทุกวันเลย ครับ สนุกไหมที่โรงเรียน สนุกครับ แล้วที่โรงเรียนเขาพาเที่ยวไหม อืมมีบ้างครับ มีบ้าง นึกยังไงพาลูกไปโครงการนี้คะ ก็ทางมูลนิธิเขาต้องการคนไปเปลี่ยนชีวิตครอบครัวที่มีเด็กพิการมีเด็กพิเศษใช่ไหมครับเขาก็มีผู้ปกครองที่โรงเรียนนะฮะมาถามว่าจะสนใจไหมเขาก็ไปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อมีผู้ปกครองเพื่อนผู้ปกครองที่โรงเรียน ใช่ครับ ลูกเนี่ยเคยไปมาแล้ว เขาไปมาแล้วก่อนหน้านั้นเราก็ถามเขาว่าแล้วเป็นยังไงเขาก็บอกว่าก็ลองไปดูสิประสบการณ์ชีวิต มันก็มีอะไรดีๆ เยอะลูกเราทำได้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ อืม ผมก็จริงๆบอกใครเป็นมูลนิธิอะไรก็ยังไม่รู้เลยตอนนั้น ไม่รู้จักเลย ใช่ครับไม่รู้จัก แต่พอวันนั้นทางมูลนิธิทางผู้จัดการโครงการเขาก็ไปพรีเซนต์ที่โรงเรียน ค่ะ ก็มีโอกาสได้พูดคุย ก็เลยรู้ว่าคุณวอเตอรีซึ่งเป็นเหมือน เรารู้จักอยู่ รู้จัก แล้ว เพ ผ่าน ราะว่า สื่อ น้องมิกกี้กับน้องทรายเนี่ยเขาจะเกิดปีเดียวกันเลยอายุเท่ากันเลย อ่า ก็มีปัญหาคล้ายๆกันตอนนั้นนะฮะ ซึ่งพ่อก็ฟังข่าวรู้จักมา ใช่ครับ ทั้งคุณวอลเตอร์ลีทั้งน้องทรายพอไปถึงหน้างานปุ๊บระบบการจัดการเขาเป็นยังไง แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับจากปีที่แล้วที่เมืองการเป็นยังไงคะคุณแม่ ไอ้ไปก็คือเขาทางมูลนิธิเขาก็เตรียมพร้อมหมดแล้วอะค่ะ ไม่ได้นั่น ไปถึงแล้วไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยค่ะ นั่งรถไปก็ไม่เท่าไหร่ ไปเดินทางไปถึงก็มีเจ้าหน้าที่คอย ค่ะ ดูแลมี ขอ จิ ง ตอาสาแบบ ค่ะ นี้ มี ด้วย จิตอาสาคอยช่วยเหลือค่ะ ค่ะ ก็ไม่เหนื่อย ค่ะพอบอกจะให้ปีนเขาปุ๊บเนี่ยน้องปีนเอง อย่างที่เราเห็นในภาพ หรือว่าจริง ๆ ปีที่แล้วนี่คือต้องช่วยอุ้มช่วย ปีที่แล้วอุ้มค่ะ แต่ปีนี้ก็อุ้มเหมือนกัน แต่เขาจะลองให้ปีนเองดูบ้างว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คือ ปีที่แล้วคืออุ้ม ค่ะ เป็นหลัก พื้นที่มัน ค่ะ เอื้ออำนวยสำหรับน้องหรือเปล่าบางคนก็ ค่ะ อาจจะเดินได้ครับคุณสายสวรรค์เพราะว่าอย่าง น้อง เมื่ แต่ละคนต่างกัน ใช่ครับ ใช่ค่ะ ปัญหาอุปสรรคของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ฉะนั้นพี่เลี้ยงหรือพี่อาสาเนี่ยสำคัญนะ ค่ะ ทุกคนต้องสตรองมากๆต้องแข็งแรงอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วหัวใจต้องยอมรับหัวใจเขาจริง ๆ ครับ ค่ะ อันนี้เป็นที่แบบคนที่ไม่เคยออกไปนะที่มีลูกอย่างนี้ก็อยากจะให้ไปนะครับ ค่ะ ว่า ในมุมของพ่อคุณแม่มันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆไหมพ่อคะ ครับเปลี่ยนแน่นอนครับ จากชีวิตที่เราคิดว่าคนที่มีปัญหาลูกแบบนี้เนี่ยส่วนมากก็จะมโนไปเองหลาย ๆ อย่างครับ ว่าสังคมข้างนอกเขาอย่างนั้นอย่างนี้กับเราอะไรเงี้ยแต่เราไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเราก็กังวลไปทั่วครับ พอเราออกมาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ให้เราพิสูจน์ได้สัมผัสได้อะไรเห็นคนมีน้ำใจที่มองมาในครอบครัวเราอย่างเงี้ยที่เราคิดกันเองมโนกันไปเองเนี่ยฮะจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ ค่ะ สังคมยังอบอุ่นยังน่ารักอยู่ครับ ค่ะ ยังมีน้ำใจไม่ตรี มี กัน มิ เรา ตรภาพ ใช่ มี ครับ อะไรต่างๆ มี ผมรู้ คนอ้าแขนรับ ใช่ เอื้อ ครับ เฟื้อกันเยอะแยะท่านผู้ชมสามารถที่จะย้อนไปบันทึกความทรงจำเหล่านี้ ฟังข้อคิดและบทสัมภาษณ์ดีๆเหล่านี้ย้อนหลังได้เสมอเลยนะคะ ซึ่งเราได้รวบรวมทั้งหมดเอาไว้ใน YouTube Channel ที่ชื่อสายสวรรค์ขยันยิ่ง Channel นะคะหรือว่าเข้าไปที่ Facebook Fanpage Lightning Talk ก็ยังคงเก็บเรื่องราวดีๆต่างๆ เหล่านี้เอาไว้ และเรายังคงผลิตสื่อดีๆ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เติมเต็มข้อคิดแรงบันดาลใจ เพื่อให้เกิดพลังในการใช้ชีวิต แล้วก็สร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่กันต่อไปติดตามได้ตามช่องทางที่ปรากฏหน้าจอเหล่านี้นะคะ วันนี้ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ